สวัสดีค่ะอยู่กับเก่งกุวิศราปฐมสูตรกับ Pop Allocation ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสำรวจความคิดเห็นของประชาชนเกี่ยวกับเรื่องโทรคมนาคมค่ะแต่ว่ามีอยู่เรื่องหนึ่งที่เก่งสงสัยมากๆเลยค่ะไม่รู้ว่าหลายๆคนคงเคยเจอปัญหาแบบนี้หรือเปล่านะคะนั่นก็คือเวลาที่เราใช้โทรศัพท์มือถือบางพื้นที่สัญญาณไม่ดีเอาซะเลยแถม Data ในการใช้ 3G เนี่ยบางครั้งก็ใช้ไม่ได้ในบางพื้นที่ด้วยค่ะหลายๆคนก็คงจะอยากรู้ว่าเจ้าปัญหานี้เนี่ยมันเกิดจากอะไรและเก่งก็อยากรู้เหมือนกันค่ะว่าทุกคนมีความรู้สึกยังไงกับปัญหาเหล่านี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นเพิ่มเติมนะคะก็สามารถมาร่วมแชร์กับพวกเราได้ที่ pop.nbtc.go.th และ facebook.com/pop.nbtc ค่ะทราบว่าเคยใช้ 3G หรือว่ามือถือที่ไหนแล้วมีปัญหาไหมก็มีครับก็มีบ้างอย่างแม้แต่ในกรุงเทพเองเวลาอย่างอยู่บน BTS อย่างเงี้ยก็จะมีบางช่วงบางตอนที่แบบว่าขึ้นสัญญาณไม่ดีดรอปลงมาเป็นเป็นอะไรพวกเนี้ยครับใช้แพ็กเกจ 3G เนี่ยมันลื่นไหลหรือว่ามันสะดุดอะไรยังไงบ้างไหมคะก็มีบ้างก็โดยรวมก็โอเคอะค่ะในกรุงเทพก็โอเคนะคะโดยรวมที่เราใช้โดยเฉพาะในกรุงเทพแล้วแบบมันไม่ลื่นไหลหรือว่าโทรศัพท์หลุดบ่อยอะไรอย่างนี้ไหมคะก็จะเป็นแบบแถวชานเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราใช้โทรศัพท์โทรอย่างเงี้ยค่ะมันมีพื้นที่ไหนที่มันหลุดบ่อยว่าสัญญาณไม่ดีบ้างไหมคะในกรุงเทพของเราบนรถไฟฟ้าอยากทราบว่าเคยเจอปัญหาเกี่ยวกับการใช้โทรศัพท์หรือว่า 3G ในพื้นที่ต่างๆไหมคะก็เวลาคนเยอะก็ 3G มีเป็นรูปมาแต่ใช้ 3G ไม่ได้ไม่ทราบว่ามีพื้นที่ไหนที่เราใช้โทรศัพท์หรือว่า 3G แล้วมันไม่ลื่นไหลบ้างไหมคะในกรุงเทพของเราโอเคไหมเท่าที่ผมดูแฟนผมใช้2-3 วันเนี่ยผมว่าไม่โอเคทุกที่เลยเพราะอะไรคะก็ไม่ 3G เพราะไม่ 3G แท้ถูกไหมแล้วเกิดเทียบกับผมอยู่อังกฤษอย่างเงี้ยไหลยังไงก็ไหลเพราะมันซื้อ 3G แท้คนละเรื่องเหมือนกับเรามีเราเตอร์ติดตัวตลอดเวลาอย่างเงี้ยและนั่นก็คือความคิดเห็นจากภาคประชาชนนะคะแต่แน่นอนค่ะว่าปัญหาแบบนี้ทางกสทช.ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะเพราะว่าเขาก็ได้เตรียมการแก้ไขเอาไว้รับมือเรียบร้อยแล้วส่วนจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปฟังข้อมูลจากพี่จอนกันเลยค่ะดร.โอมครับการที่เราจะเข้าไปจับดูว่าเทคนิคในการให้บริการของแต่ละ operator นั้นเนี่ยเป็นเทคนิคที่มี quality หรือมีคุณภาพเนี่ยทาง NBTC เนี่ยทำอะไรอยู่ยังไงตอนนี้เรามีประกาศมาตรฐานคุณภาพการให้บริการทั้งเสียงทั้ง Data และส่วนหนึ่งนะครับนั่นคือตัวประกาศมีเอกสารมีบรรทัดฐานและก็นำมาสู่การตรวจสอบคุณภาพอยู่เพราะฉะนั้นเราก็จะมีการตอนนี้เรามีการพัฒนาทั้งฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ Peopleware นะครับมีรถในการตรวจสอบคุณภาพสัญญาณวิ่งอยู่นะครับแล้วพร้อมทั้งเราก็จะต้องมีการตรวจสอบ Back Office กับทาง Operator ว่าคุณภาพสัญญาณเป็นยังไงนะครับมีการดรอปกี่ครั้งโทรแล้วติดหรือไม่ติดความถี่ที่เราให้ไปเนี่ยวันนี้ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าประเทศไทยไม่มีความถี่จัดสรรมาให้12 ปีแล้วตั้งแต่ 2543 วันนี้คนบริโภคโทรศัพท์เคลื่อนที่แต่ละคนบริโภคมากกว่า Voice นะคุณเล่น Data แล้ว2จำนวนผู้ใช้ก็มากขึ้น3แต่ละคนวันนี้ไม่ได้ถือเครื่องโทรศัพท์เครื่องเดียวแล้วถือโทรศัพท์มั่งแท็บเล็ตมั่งความต้องการมากขึ้นแต่ความถี่มันมีเท่าเดิมมันก็ไม่แปลกหรอกครับเพราะว่าคุณภาพมันก็จะด้อยลงแต่เมื่อมีการจัดสรรแล้วคนละ15 เมกเป็นอย่างสูงหรือบางคนละ5 เมก10 เมกเนี่ยคุณจะต้องการันตีเพราะอันนี้มันคือสมบัติของชาติและนั่นก็คือแนวทางการแก้ไขปัญหาที่ทางกสทช.กำลังดำเนินการอยู่นะคะถ้าเกิดว่าใครมีความคิดเห็นหรือกำลังประสบปัญหานี้อยู่ก็สามารถเข้ามาแจ้งได้ค่ะที่ pop.nbtc.go.th และ facebook.com/pop.nbtc ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของเก่งแล้วขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะร่วมคิดร่วมกันป๊อป Public Online Participation by NBTC ร่วมสร้างสรรค์โดยกสทช